ว้าวความสวยงามใต้น้ำอ่ะดูฮะเจ้าปลาแรดเผือกเห็นไหมโผล่ขึ้นมาแล้วโผล่ขึ้นมาแล้วสวยงามจริงๆแน่ปลาอะไรมาโอ้โหพี่น้องดูฮะปลาแรดเผือกอ่ะโอ้ยมันตัวใหญ่จริงๆแล้วก็มาโชว์ความสวยงามแบบนี้ตื่นเต้นจริงๆน้ำใสแล้วก็เห็นชัดๆด้วยดูตามไปดูดูฮะนี่แวบดูดวงตาของเขาสวยงามจริงๆฮะนะนี่แหละธรรมชาติหาดูกันได้ยากนะครับมีอยู่ตัวเดียวแต่ก็มาให้ชื่นชมแบบนี้นี่แหละดีกว่าที่เราจะเลี้ยงเป็นปลาตู้นะมีคลองในธรรมชาติที่สวยให้เขาอยู่เขามีอิสระเขามีความสุขเราเห็นก็มีความสุขด้วยฮะเนี่ยนู่นนะมาแล้วนี่ใครเอ่ยนี่คิงของที่นี่แหละฮะเนี่ยสวยงามเลยฮะดูลีลาไหว้นะยามเช้าทุกชีวิตนะในน้ำมีปลามีตัวเฮ่นะบนต้นไม้ก็มีนกนะเนี่ยธรรมชาติที่สวยงามเนี่ยต่างชีวิตก็ต่างออกมาเพื่อที่จะต่อสู้นะเพื่อหาอาหารกินกันนะเพื่อความอยู่รอดมันสวยงามมากๆเลยยามเช้าวิวสวยๆนะสวยงามมากๆเลยส่วนเจ้าปลาแรดเผือกก็ดูแลหากินหญ้าริมคลองจุบจับจุบจับอยู่นู่นแหละนะนู่นแหละนู่นนี่เห็นไหมฮะนี่โอ้โหมันกินใบไม้เห็นไหมนี่นี่แหละธรรมชาติที่ถือว่าสวยงามมากๆเลยฮะบางทีเราเลี้ยงปลาไว้ในธรรมชาติจนเราไม่อยากจะกินนะฮะอยากเลี้ยงไว้เพื่อความสวยงามฮะเห็นแล้วมันมีความสุขเป็นอย่างนี้แหละฮะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเลยก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ